สวัสดีครับชาวโลกเรามาดูวิธีการเข้าหัวแลนสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่ก็เป็นหัว RJ45 ส่วนนี้ก็เป็นสาย Cat 6นี้เราจะเข้าหัวมันยังไงการเข้าหัวแลนไม่ยากเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยตัดสาย Cat 6มาให้เรียบร้อยแล้วก็ออกสายด้วยกรรไกรหรือครีมปอกสายไฟจากนั้นเราก็แยกสายสัญญาณแต่ละเส้นออกมาซึ่งสาย Cat 6เองเนี่ยก็จะมีตัวก้านก้านพลาสติกเพื่อกันสัญญาณรบกวนตัดทิ้งไปโอเคหลังจากเราตัดก้านพลาสติกตัวนี้เพื่อที่จะแยกสายออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นว่าสาย Cat 6เขาจะพันเกลียวไว้เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนนะแล้วก็พยายามคลายมันออกมาก่อนคลายแต่ละเส้นออกมาก่อนคลายออกมาก่อนแต่ละเส้นออกมาเมื่อคลายออกมาแบนๆอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆจับสายโอเคเริ่มจากการเวลาเราจะเรียงนะเราก็เรียงเข้าหาตัวนะให้เราเอาไอ้ทองแดงเนี่ยเข้าหาตัวเราหันหน้ามาทางเราแล้วเราก็เรียงตามชาร์ตที่ให้เอาไว้ก็คือขาวส้มขาวเขียวฟ้าขาวฟ้าเขียวขาวน้ำตาลขาวน้ำตาลเมื่อเราเรียงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตอนนี้เราก็จะพยายามลูดให้มันกลายเป็นผืนเดียวกันให้สายเรียงต่อเป็นผืนเดียวกันโอเคค่อยๆลูดไปตัดสายให้ตรงก่อนแล้วเราก็ตัดมันสักรอบหนึ่งทีนี้เราจะเห็นเลยว่าสายมันตรงแล้วเนาะแล้วก็เราใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวจัดสายก็ได้ตัวหัว RJ45 เนี่ยให้เราใส่เข้าไปเพื่อให้มันจัดสายโอเคจัดสายในระดับหนึ่งแล้วทีนี้แหละเราจะทำการใส่เข้าไปจุดสำคัญเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยนะมันจะต้องมีไอตัวเนี้ยหนีบตัวพลาสติกเนี่ยหนีบสายเอาไว้เพื่อไม่ให้สายหลุดถ้าเกิดเราทำสายดีๆมันก็จะไม่หลุดใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการทำนะให้เราวัดก่อนว่าไอเจ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันจะต้องอยู่ในบริเวณตรงนี้แล้วก็เอากรรไกรเนี่ยตัดเราควรจะตัดประมาณนี้เนาะเพราะว่าสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ก็ตัดไปแล้วทีนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยนี้เวลาเราเสียบเนี่ยก็ให้เราสังเกตตรงด้านเนี้ยว่ามันสุดหรือเปล่าส่วนใหญ่มือใหม่ก็จะพลาดตรงนี้แหละก็คือเสียบแล้วไม่สุดให้ดูครบทุกด้านเลยนะดูครบทั้ง4ด้านเลยว่ามันสุดหรือเปล่าแล้วก็ดูให้ดีด้วยว่าเราเรียงสายถูกไหมถ้าถูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กระบวนการสุดท้ายก็คือเอาครีมย้ำสายแลนเนี่ยก็ตัวนี้จะเป็น P8 นะเป็น channel เดียวกันแล้วก็ดูให้มันเสียบเข้าไปได้หรือเปล่านะถ้าเราเสียบเข้าได้เราก็เสียบให้สุดแล้วก็ย้ำแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย สุดท้ายเราก็เอาเครื่องวัดสัญญาณมาวัดดู2 ฝั่งมาวัดดูแล้วก็กดเทสถ้าเกิดไฟมันเรียงจาก1 ถึง 8ไม่มีการกระโดดข้ามก็คือเสร็จเรียบร้อยหรือว่าสัญญาณวิ่งเข้าหาถูกต้องโอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายชาวโลกหวังว่าได้มีโอกาสเอาความรู้นี้ไปใช้กันนะจ๊ะบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะเราจะนำคลิปที่มีประโยชน์อื่นๆมาฝากคุณอีกจ้า